งชัยมาไหมเนี่ยฮะจะลงลงชัยมาไหมมาแล้วครับอาจารย์นะผมกำลังจะกลับแล้วเนี่ยโอ้สี่ชั่วโมงแล้วนี่วันที่2ที่จะมาเป็นงานเวลาเท่าไหร่เป็นไหนมาคุณเนี่ยเราซักผ้าเข้าใจนี่ก็เวลาหาเครื่องก่อน